สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Around with CP นะครับวันนี้อยู่กับ Just Talk About Spoil นะครับผม EP 2นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเป็นคิวของตัวนิชิกินิชิโอะนะครับโอโรจิเนาะก็คือเป็นตัวไม่มีองค์กรนะครับนิชิกิเวอร์ชันไม่มีองค์กรซึ่งในเซิร์ฟ Big The Chain เนี่ยกำลังจะเข้าแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟของเราเนี่ยน่าจะเข้าประมาณวันที่1มิถุนายนเนาะเพราะว่าตู้ของคาเนกิเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะออกวันที่25พฤษภานะครับผม เพราะฉะนั้นตัวของนิชิกิเนี่ยก็จะมาในตู้ถัดไปนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวของสกิลนิชิกินะครับมันยังไม่นิ่งเนาะแต่ว่าก็คิดว่าเวลาเข้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เยอะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคือมันเนิร์ฟไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะโกงแต่คือเนิร์ฟมาแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังโกงอยู่ดีนะครับผมส่วนตัวนี้คือคิดว่าตอนที่มันเข้าเนี่ยน่าจะชนะ CCG นะครับผมคือคิดว่าน่าจะทวงบัลลังก์โนหนึ่ง ให้ไม่มีองค์กรได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายคนมีเว็บเนาะเราอาจจะเห็นแล้วนะครับก็คือตัวของไฮเซมืดนะครับไฮเซมืดเนี่ยอยากจะบอกว่าตัวของสกิลนะครับผมมันยังเป็นสกิลของตัวนิชิกิแสงอยู่นะครับผมจะสังเกตว่าเนี่ยจะมีบัฟเหมือนกันก็คือบัฟไม่มีองค์กรเห็นไหมซึ่งตัวของไฮเซเนี่ยจริงๆมันเป็น CCG นะครับผมมันจะไปบัฟไม่มีองค์กรมันก็ไม่ได้เนาะแล้วก็สกิลทุกอย่างก็คือเหมือนกับตัวของ นิชิกิธาตุแสงหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวละครตัวใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าข้อมูลสกิลยังไม่มานะครับเพราะฉะนั้นเอาไปอ้างอิงไม่ได้นะครับว่าสกิลเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นรอไปก่อนนะครับผมคิดว่านิชิกิมาสักประมาณวีคหรือ2วีคข้อมูลของสกิลก็น่าจะมาแล้วนะครับผมสำหรับตัวของไฮเซมืดเนาะไว้เดี๋ยวค่อยมาทำสปอยหลังจากนั้นนะครับผมตอนนี้ก็เป็นคิวของนิชิกิก่อนละกันนะครับผม มาเราจะรีวิวไม่ใช่รีวิวสิเราจะมาพูดคุยเนาะแล้วก็แปลให้ฟังนะครับคือนอกจากภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลผิดๆถูกๆงงๆเหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามแปลให้แม่นยำที่สุดนะครับประมาณนี้ก็มาเริ่มกันที่อาร์ตก่อนเลยนะครับผมมีไหมโอเคอาร์ตเป็นอาร์ตนี้นะครับผมเป็นอาร์ตเดียวกันกับตัวบอสเนาะตัวบอสที่เรามีอัพโหลดมาเพิ่งอัปเดตมานะครับผมเนาะประมาณนี้เป็นหางแมงป่องเป็นร่างโอโรจินะครับ ก็แท็กไม่มีองค์กรนะครับผมอันนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมเริ่มมีความรู้สึกว่ากังวลใจนะครับทำไมตัวของนิชิกิถึงมาเป็นไม่มีองค์กรนะครับจากเดิมที่มันเป็นอันเทเนาะผมก็เลยคุยกับเพื่อนใน Discord ว่าแสดงว่าตัวละครของมันเนี่ยมันอยู่แท็กไม่มีองค์กรในตอนนี้แล้วเพราะว่าอันเทเนี่ยมันโดนยุบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความกังวลใจอย่างหนึ่งก็คือตัวของโทกะกับตัวของโยโมะเนี่ย ไม่ทราบว่าหรือไม่รู้ว่ามันจะเป็นอันเทอยู่ไหมนะครับเพราะถ้าไม่มีตัวอันเทเลยนะครับถ้าตัวละครหลังจากนี้เนี่ยมันไม่มีอันเทเลยนะเพราะตามในเรื่องอันเทมันหายไปแล้วเท่ากับว่าตัวละครอันเทเนี่ยต่อไปนี้จะมาได้แค่ในช่วงของงานเทศกาลต่างๆนะครับผมหรืองานฉลองเนาะตัวปกตินี่จะไม่มาเลยซึ่งผมมองว่ามันน่าจะใจร้ายเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นแท็กใหม่ก็คือแท็กโกดเนาะของคาเนกิมาร่างคาเนกิร่างที่ได้รับความทรงจำกลับมาแล้วอาจจะบัฟอันเทด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ในอนาคตเนาะแต่ถ้าอิงจากนิชิกิเนี่ยมีความน่าเป็นห่วงอันเทค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะที่ตัวนิชิของนิชิกิมันก็เปลี่ยนเป็นไม่มีองค์กรนะครับมาเริ่มกันที่บอลก่อนเลยเริ่มกันที่บอลก็คือบอลแดงเนี่ยเมื่อเริ่มเทิร์นของเรานะครับทุกๆพันธมิตรนะครับที่เลือดต่ำกว่า50%ตัวของนิชิกิเนี่ยจะได้รับเบสิกสแต็ก4%แล้วก็คีย์เดฟ6%1เทิร์นนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มเทิร์นได้ทุกครั้งนั่นแหละก็สูงสุดเนี่ยก็คือมี4ตัวเนาะก็คือ16%นะครับแล้วก็คีย์เดฟ24%เนาะแล้วก็เมื่อเริ่มเทิร์นศัตรูนะครับจะได้รับเลือด5%นะครับผมต่อทุกๆเพื่อนที่เลือดน้อยนะครับไม่รู้ว่าใช้เกณฑ์เดียวกันไหมถ้าเกณฑ์เดียวกันก็แสดงว่านิชิกิเนี่ยจะได้รับโล่ได้เนี่ยสูงสุดคือ20%เลยนะครับผมของ MHP ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับต่อมาเรามาดูกันที่เอฟเฟกต์กดการ์ดนะครับผมเอฟเฟกต์กดการ์ดเนาะ Active Skill ใบขั้น3นะครับ3ดาวอันนี้ตัวเลขเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีการแก้ทีหลังเนาะเพราะว่านี้เขาใส่เป็นเลขเดียวกันนะครับก็คือแต่ว่าเป็นตีเป้าเดี่ยวนะครับผมความสามารถก็คือคาคิเนะรีเซเลตหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะครับผมเอาเป็นว่าไอคาคุเนะรีเซเลตเนี่ยเพิ่มอัตราเจาะเกาะนะครับ 40% แล้วก็ทำเม็ดแปะเม็ดวีเพิ่มเติม2เม็ดด้วยนะครับผมอารมณ์แบบทัทละแพสซีฟเนาะก็คือตีแล้วแปะเม็ดวีเพิ่ม2เม็ดทีนี้ความโกงเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่บรรทัดนี้ลงไปเลยจนถึงความสามารถทั้งหมดของมันนะครับผมมันบอกว่าถ้า
เป้าหมายนะครับมีภูมิคุ้มกันวีคก็คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ใส่เซลล์หรือมีบัฟของตัวนั้นตัวนี้ทำให้ไม่โดนวีคนะครับจะทำดาเมจเพิ่มเติม 160% ของพลังโจมตีนะครับผมซึ่งโอเคก็เยอะในระดับหนึ่งแล้ว 160% ของพลังโจมตีเลยนะครับผมมันก็คือเอ็กซ์ตร้าดาเมจมันคือดาเมจอีกก้อนหนึ่งเนาะไม่ใช่รวมในก้อนหลักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือมันบอกว่าถ้าสกิลนี้นะครับตีไปแล้วเป้าหมายติดวีคจากผลของสกิลนี้นะหรือเป้าหมายติดวีคอยู่แล้วเราไปตีนะครับผมตัวโบนัสดาเมจเนี่ยจะเป็น2เท่าพูดง่ายๆคือถ้าคุณมีการสถานะวีคคุณจะโดน 160% เพิ่มเติมของพลังโจมตีแต่ถ้าคุณหัวโยกอยู่แล้วหรือคุณโดนตีแล้วคุณหัวโยกจะทำโบนัส 320%เพราะฉะนั้นจะใส่ก็โดนไม่ใส่ก็โดนเพราะฉะนั้นใส่ดีกว่านะครับก็คือพยายามทำให้ตัวมีการวีคเข้าไว้เนาะถ้าโดนก็จะได้โดนเบาหน่อยครับเพราะว่าไม่งั้นคือ 320% ของพลังโจมตีนี่คือเยอะมากเพราะว่าสกิลหลังจากนี้เนี่ยมันจะบวกสเตตัสค่อนข้างเยอะเนาะอย่าลืมว่าเรามีบอลที่สามารถบวกได้สูงสุดถึง 16% เลยนะครับผมสำหรับเบสิกสแต็กเนาะพลังโจมตีต่อมานะครับผมแพสซีฟอันที่1นะครับหลังจากที่คู่ต่อสู้เนาะใช้สกิลแอคทีฟนะครับผมจะสุ่มลบบัฟสูงสุดได้4บัฟเนาะบัฟหรือการตั้งท่านะครับผมสูงสุด4บัฟเลยนะครับผมมันทำมาเพื่อเคาน์เตอร์ฮินามิโดยเฉพาะเพราะว่าฮินามิเนี่ยเปิดเทิร์นมาเขาจะออโต้บัฟให้เพื่อนเนาะซึ่งการที่ฮินามิบัฟปุ๊บก็เท่ากับว่ามีบัฟไว้ให้ลบนะครับประมาณนี้ทุกๆบัฟที่ลบไปนะครับผมจะได้รับ1สแต็กของคากุเนะแอคทิเวชั่นนะครับซึ่งสูงสุดได้4สแต็กเนาะซึ่งบัฟคากุเนะแอคทิเวชั่นเนี่ยจะทำให้ตัวของนิชิกิเนี่ยโดนดาเมจนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 35% ของ Max HP เนาะก็คือมีแคปเลือดนะครับเพิ่ม Basic Stat 3%แล้วก็สกิลที่ไม่ใช่ Active Skill เพิ่มดาเมจขึ้น 5% ก็คือ Passive นั่นแหละนะครับมี4สแต็กสูงสุดก็คือ 12% แล้วก็ทำดาเมจที่ไม่ใช่สกิล Active เนี่ยเพิ่มขึ้น 20%เห็นไหมมีเพิ่มสเตตอีกแล้ว12นะครับอันนี้เป็น16เป็น28แล้วเห็นไหม Attack Defense HP 28%แล้วเยอะมากนะครับหลังจากที่ตัวคาคุเนะมันตัน4สแต็กเนาะคาคุเนะ Activation เนี่ยตัน4สแต็กนะครับจะลบบัฟจะลบดีบัฟบนหัวตัวเองและสถานะที่ทำให้ตัวของนิชิกิไม่สามารถขยับได้ก็คือวีคสตันอะไรพวกนี้ลบทิ้งให้หมดนะครับทำให้เอาง่ายๆการันตีว่าตัวของนิชิกิสามารถออกการได้ออกสกิลได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยจะใช้ท่าไม้ท่าเขาเรียกว่าอะไรนะใช้สกิลแพสซีฟนะครับตีใส่ตัวที่พลังโจมตีเยอะที่สุดนะครับทำดาเมจอัลต้าวีค 270% แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะใช้ลบสแต็กทิ้งหมดนะครับเพราะง่ายคือมันเต็มแล้วมันจะอยู่ได้แป๊บหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ลบทิ้งนะครับหลังจากที่ใช้แพสซีฟเสร็จเนาะซึ่งไอสกิลอัลต้าวีคเนี่ยมันจะเหมือนสกิลของคานิกิหักนิ้วตัวแรกสุดเลยสีฟ้านะครับผมก็คือเมื่อตีปุ๊บจะแปะเม็ดวีคเพิ่ม2เม็ดนะครับแล้วก็ถ้าตัวละครที่ตีเนี่ยมันอยู่ในสถานะวีคอยู่แล้วนะครับจะทำโดนดาเมจเพิ่มขึ้น 25% นะครับมันก็จะเอามาคอมโบกับอันนี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสกิลแพสซีฟนะครับมันก็จะคอมโบกับทำดาเมจเพิ่มขึ้น 20% เห็นไหมดาเมจคือมันเพิ่มซ้ำเพิ่มซ้อนเพิ่มเยอะมากยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมมารอต่อมาแพสซีฟที่2นะครับลงมาอ่านแพสซีฟที่2กันก็คือเพิ่ม all stat นะครับของตัวละครไม่มีองค์กรนะครับ 20% เน้นนะว่า all stat ไม่มีองค์กรไม่มีตัวละครไหนเพิ่ม all stat มาก่อนถึงขั้น 20% นะครับสูงสุดก็คือ12% ที่เราน่าจะไม่ผิดน่าจะเป็น 12% เนาะของตัวคานิกิโดดกบเนาะก็คือ all stat คานิกิโดดกบคือ all stat ไม่ระบุเผ่านะครับ 12% แต่ของนิชิกิ all stat ไม่มีองค์กร 20% เยอะมากนะครับเยอะมากๆหลังจากนั้นเนี่ยจะบัฟในเรื่องของสร้างดาเมจเพิ่มขึ้นนะครับ 20% ให้ทีมเนาะเมื่อเริ่มเทิร์นของเรานะครับเมื่อเริ่มเทิร์นของเราตัวของนิชิกิเนี่ยจะได้รับบัฟคากุเนะแอคทิเวชั่น2บัฟทันทีนะครับผมก็คือเก็บเพิ่มอีกแค่2อันเนาะได้รับ2บัฟทันทีหลังจากนั้นจะมีดีบัฟสตีลก็คือขโมยนะครับแปะใส่ตัวละครอีกฝ่ายทุกตัวนะครับผม2เทิร์นซึ่งสตีลเนี่ยทำอะไรได้สตีลก็คือจะลดสเตตนะครับของตัวละครที่โดนนะครับมาเพิ่มให้ตัวนิชิกินะครับเพราะฉะนั้นมันขโมย 6% นะครับพลังโจมตี attack power คิดว่าน่าจะขโมยแค่พลังโจมตีแต่ว่ามันขโมยทุกตัวนะครับมันแปะทุกตัว
6%นะตัวละ6% 6% 6% 6%เท่ากับว่าพลังโจมตีของนิชิกิเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นมากสูงสุด2เทิร์นนะครับแล้วก็สแต็กได้2ครั้งเท่ากับว่านิชิกิจะเก่งตั้งแต่เทิร์น2เป็นต้นไปนะครับผมเก่งมากไม่ใช่เก่งมากๆใช้คำว่าโกงมากๆตั้งแต่เทิร์น2เป็นต้นไปเพราะว่ามันสามารถขโมยได้12% เลยนะครับผมแล้วก็ไม่พอครับหลังจากนั้นก็คือเมื่อตัวละครของเรานะครับตีตัวที่มีดีบัฟขโมยนะครับก็จะสุ่มลบ2บัฟหรือสแตนของอีกฝ่ายด้วยนะครับก็คือโดนขโมยไม่พอโดนลบบัฟอีกนะครับแล้วก็อีกฝ่ายถ้าอีกฝ่ายใช้การ์ดในเทิร์นตัวเองก็โดนลบบัฟอีกนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าบัฟฟ้าไม่ปลอดภัยนะครับผมสิ่งที่ปลอดภัยคือบัฟเทานะฮะแล้วก็หลังจากที่ทุกๆเขาเรียกนะหลังจากที่ทุกๆลบ1บัฟสำเร็จเนาะหลังจากที่ลบ1บัฟหรือท่าทางสำเร็จนะครับดาเมจสกิลนะจะเพิ่มขึ้น 15%เห็นไหมคือมันมีแต่การที่ทำให้อีกฝ่ายอ่อนแอลงนิชิกิเก่งขึ้นทำดาเมจเยอะขึ้นตีเพิ่มเติมคือตัวละครมันเวอร์มากนะครับอันนี้คือมันเนิร์ฟมาแล้วเนาะรอบหนึ่งนะครับต่อมาแพสซีฟอันที่3นะครับผมแพสซีฟอันที่3ก็คือหลังจากที่ตัวของนิชิกิเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับถ้าตัวที่เราเล็งเป้าเนาะก่อนที่จะโดนตีเนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า 80% นะครับผมจะโดนดาเมจเพิ่มเติม 300%เห็นไหมครับเยอะมากนะครับ 300% ของพลังโจมตีและถ้าหลังจากที่เราตีไปแล้วนะครับมันจะคล้ายๆของคาเนกิ1 ปีเนาะก็คือถ้าเราตีไปแล้วเลือดอีกฝ่ายเนี่ยต่ำกว่า 40% นะครับผมหลังจากที่ตีเนาะจะแปะดีบัฟ1ดีบัฟก็คือ disorder action หมายความว่าอีกฝ่ายจะไม่สามารถแอคชั่นใดๆได้เลยนะครับผมมันจะอารมณ์คล้ายๆ30 ชั้นที่จะใบ้การ์ดเราคือเราไม่ได้หัวโยกเราไม่ได้ติดวีคแต่เราจะกดการ์ดไม่ได้ใช้งานการ์ดไม่ได้นะครับผม1เทิร์นแล้วก็ไอดิสแอคชั่นดิสออเดอร์แอคชั่นเนี่ยไม่ได้มีแค่ขยับไม่ได้เนาะมีลดเบสิกสแต็ก 6% แล้วก็โดนดาเมจจากสกิลแอคทีฟนะครับแรงขึ้น 50%เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่านิชิกิถ้าได้แปะดีบัฟใส่ใครหรือเลงใส่ใครต่อยเนี่ยต่อยตัวแตกนะครับถ้าคุณไม่มีแคปเลือดตัวแตกแน่นอนนะครับผมแรงมากนะต่อมาดูเอฟเฟกต์การรวมการ์ดก่อนหน้าตัวนิชิกิเนาะเอฟเฟกต์การรวมการ์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการรวมแล้วบัฟตัวเองนะครับผมแต่ว่าของนิชิกินี่คือเมื่อรวมการ์ดเป็นขั้น3ดาวได้นะครับผมจะทำให้เพื่อนนะครับทำดาเมจเพิ่มขึ้น 8% 1 เทิร์นนะก็คือมีแต่อวยทีมตัวเองไม่ก็อวยตัวเองเนาะและที่สำคัญที่ความโกงมันยังไม่หมดนะครับก็คือการปลดขั้นดาวเนาะปลดขั้นแรงนะครับซึ่งการปลดขั้นแรงเนี่ยปกติแล้วสกิลเอฟเฟกต์โกงๆจะอยู่อันที่ประมาณอันที่4นึกออกไหมตัวหนึ่งมีประมาณอันถึง2อันเต็มที่นิจิกิมี3อันครับอันที่1นะครับอยู่บรรทัดที่2ฝั่งซ้ายนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้ตัวของนิชิกินะครับจะมีการป้องกันหลุมดำนะครับผมป้องกันหลุมดำถาวรจนกว่าตัวของนิชิกิจะติดวีคคล้ายๆของฮินามิเลยแต่ฮินามิมันไม่มีเงื่อนไขแต่ของนิชิกิมีเงื่อนไขก็คือการถาวรแต่ถ้าติดวีคบัฟคุณหายนะแต่ว่าเราแก้ด้วยการที่เราใส่น่าจะเป็นศักยภาพเนาะก็คือใส่ศักยภาพลดเม็ดวีคนะครับลดเม็ดวีคเนาะน่าจะเป็นลำไหมลำไทเก็กนะก็คือใส่ไปเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสการที่เราจะไม่โดนลดนะครับไม่โดนวีคก็คืออันนี้อันที่โกงอันที่1นะครับต่อมาอันโกงอันที่2อยู่อันกลางอันที่3เห็นไหมไม่ถึง4นะอันกลางอันที่3เมื่อตัวละครฝ่ายเรานะครับทำวีคได้สำเร็จตัวของนิชิกินะครับสกิลแอคทีฟครั้งถัดไปจะการันตีว่าตีติดคริติคอลแน่นอนเพราะฉะนั้นแรงแน่นอนนะครับต่อมาบัฟโกงอันที่3อยู่ฝั่งขวาอันที่3ไม่มีอันไหนลงไปถึงอันที่4เลยนะครับผมและอยู่ฝั่งละอันนะครับคือแถวละอันเนาะซ้ายกลางขวามีทุกอันเพราะฉะนั้นต่อให้คุณดวงเกลือนะครับยังไงคุณก็ได้สกิลโกงไม่อันใดก็อันหนึ่งนะครับผมถ้าคุณแบบว่ากว่าจะเล่นได้อัพแบบอัพทีละ1ทีละ2อัพหลบหลีกนะไม่ต้องหลบครับเพราะว่ามันมีให้ทั้ง3ช่องและอยู่บนด้วยนะครับอยู่2อันหนึ่งแล้วก็อยู่2อันนะครับผมโดยอันที่3เนี่ยจะอยู่อันที่3ฝั่งขวานะครับผมซึ่งมันบอกว่าเมื่อตัวละครนิชิกินะครับเลือดต่ำกว่า 40% เป็นครั้งแรกนะครับจะมีบล็อกดาเมจให้เหลือ1ได้1ครั้งก็คือเหมือนของ
ทัทระฟ้านะครับผมเรามาดูว่าความโกงตรงนี้มันโกงตรงไหนคือนิชิกิเรามีแคปเลือดเนาะถ้ามีบัฟเนี่ยเรามีแคปเลือดซึ่งการที่มีแคปเลือดเนี่ยเราโดนตี2ครั้งเลือดเราจะหายไป 70%เท่ากับว่าเลือดเราจะเหลือ30ทำให้มันสามารถไปทริกเกอร์ตัวของอันนี้ได้ทำให้นิชิกิเนี่ยมีบล็อกดาเมจและถ้าสมมุติว่าเราใส่ตัวจับมือเป็นจูโซแดงเด็กนะครับแต่นิชิกิจะมีฮิลด้วยเพราะฉะนั้นนิชิกิจะตายยากมากและดาเมจเอาพุทที่ทำได้เนี่ยมันเยอะมากนะครับสังเกตว่าตัวมันเนี่ยมาเป็นประเภทเอ็กตร้าดาเมจทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะเป็นดาเมจเสริมเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมจากที่คุยกับใน Discord ของทางชีเนาะหลายคนก็ให้ความคิดเห็นก็คือว่าไม่มีองค์กรก็คิดว่าน่าจะกลับมาโนนหนึ่งได้นะครับไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าตัวมันเนี่ยครบเครื่องนะครับผมตัวมันครบเครื่องมากนะครับจ่ายวีคก็ง่ายหรืออะไรก็ง่ายเนาะทีนี้เราจะมาพูดถึงความโกงกันนิดหน่อยอันนี้เป็นทีมที่ผมแอบมุบมิบไว้นะครับผมเป็นแนวคิดเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมในเมื่อตัวของนิชิกิมาเล่นกับวีคเนาะตัวของคานิกิโดดกบมันก็เล่นกับวีคเหมือนกันนะครับและตัวของคานิกิโดดกบเนี่ยมันบัฟออสแตทให้ทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นตัวของนิชิกิจะได้บัฟด้วยเช่นกันเนาะไม่ว่าเราจะใช้ตัวของคานิกิโดดกบหรือไม่ก็ตามนะครับผมลองคำนวณคร่าวๆแล้วเราจะได้บวกเบสสแตทเนาะก็คือโจมตีป้องกันดีเฟนส์เนี่ยจากทีมไม่มีองค์กรนะครับแบบฟูลทีมเนาะจะได้อยู่ที่100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นทัวร์ของไม่มีองค์กรนี่คือดาเมจเบอร์มากแน่นอนนะครับและนี่คือมันมาแค่ตัวเดียวนะครับมันมาแค่ตัวเดียวในตอนนี้และคิดสภาพอนาคตไม่มีองค์กรน่าจะมีอีกเยอะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของนิชิกินะครับก็ EP 2เราจะพูดถึงแค่นิชิกิก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวของไฮไซข้อมูลยังไม่มาแต่ถ้ามาแล้วเนี่ยเราจะมาทำให้ละเอียดแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับพอไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้เนี่ยถ้าใครดูแล้วชอบก็รบกวนกดถูกใจกด subscribe ได้พูดคุยกันได้นะครับผมแชร์คลิปไปลงในกลุ่มอะไรก็ได้นะก็ไม่ว่ากันนะครับถ้ามันแชร์แล้วมันช่วยอีกฝ่ายได้ก็ยินดีนะครับผมยินดีไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ